Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เกิดเหตุวาตภัยนะครับเนื่องจากว่ามีพายุเข้าทำให้บ้านเรือนของประชาชนนะครับได้รับความเสียหายตอนนี้นะครับเราก็มาสำรวจความเสียหายนะครับก็จะเป็นกิ่งต้นไม้นะครับล้มทับหลังคาความเสียหายก็จะเป็นกระเบื้องนะครับเนี่ยตรงโซนนี้นะครับกระเบื้องแตกแล้วก็ข้างในนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันอีกทีครับนี่ครับเป็นร่องรอยของกระเบื้องที่โดนไม้ทับนะครับแล้วก็แตกลงมาอันนี้เป็นกิ่งไม้ที่เขาดึงออกมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับนี่ครับได้ครับแล้วก็บ่ายนะครับที่เทศบาลเนาะจะบ่ายก็ได้ช้าอย่าพี่ติดตัวนอกจากกระเบื้องแตกแล้วนะครับก็ยังมีกิ่งไม้ที่หักคาอยู่ด้านบนเดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องเอากิ่งไม้ลงก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะนำกระเบื้องมาช่วยนะครับซ่อมแซมให้เขานะครับยังเวลาเบื้องบนอีกเนาะสมัยตอนยกลงเองไอ้อะไรละเข้าตายทุกอย่างกูเข้าบ้านไอ้เรียกมาคนจับมาบนแต่บนล่างแต่ก็ค่อนข้างเลยไม่ได้มีบ้าได้วางแพต่อไหมเนี่ยโอ้มันแรงอยู่แล้วนี่มั้งแหละทั่วหมดทุกแร่ตรงนี้เป็นอีกหลังนึงครับที่โดนลมเมื่อคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความเสียหายด้านหลังสิ่งรุ่นเดือดใช่ไหมนี่ครับมันจะผ่าไปจะมีต้นมาในล้มใส่ดึงมันลงครับอันนี้ลมแรงนะครับแล้วก็ต้นหมากล้มใส่ขาดนี่นี่ครับความเสียหายจากลมเมื่อคืนครับทำให้ต้นหมากล้มแล้วก็กระเบื้องแตกกระเบื้องนี้อย่างเดียวนะครับน้ำจะกินกันยังไหมครับเลือกจะมีนะครับนี่บ้านเลขที่116/1ครับกระเบื้องโอ้ยที่ตรงไหนไม่รู้ไซส์ขนาดเงี้ยแล้วแม่งสวยหมดอะไรโอ้ยถ่ายบ้าเขานู่นหวานครับหวานเลย
ไม่มีแก้วเลย ช่วงที่เราเก็บข้อมูลนะครับมาหาขโมยมังคุดเขากิน ไม่เป็นแก้วเลยครับหวานครับต้องเข้าในบ้านมองในบ้าน เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คในบ้านครับว่ากี่แผ่นครับเช็คจากข้างนอก เดินลุยไม่ได้ มันมีกองของเก่า ลำไย อันนี้เป็นอีกหลังหนึงครับของอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ ที่โดนลมเป็นต้นไม้ มีแต่บ้านหนูจ้ะ นี่ อันนี้ต้นอะไรครับ ดีปลาช่อน ดีปลาช่อนครับ ก็นี่ครับทับหลังคา บ้านเลขที่ 18 จ้ะ ทั้งโครงเหล็ก ก็น่าจะเกือบ20แผ่นครับ หน้าสี่คืออันนี้อ่ะเด็กหน้าสี่หนึ่งตัวในยาว6 เมตรใช่ไหมกี่ตัว เช้านี้ครับ3 หลังแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวยังไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะมีตรงจุดอื่นอีกหรือไม่นะครับ เนื่องจากว่ายังไม่ได้มีใครมาแจ้ง อันนี้ที่มาแจ้งหลักๆนะครับ ก็3 หลังแรกนี่กระเบื้องประมาณ50แผ่นครับ แล้วหลังที่2อีกประมาณ20กว่าแผ่นแล้วหลังนี้ก็น่าจะเกือบ30แผ่นครับ และนี่เป็นอีกเคสหนึ่งครับ หลังนี้จะโดนต้นใหญ่หน่อยครับ เป็นบ้านของคุณหมอจากโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนครับ เป็นไม้ต้นใหญ่ ซึ่งถอนรากถอนโคน แล้วก็ล้มทับบ้านครับ ตรงนี้คงต้องใช้ช่างไม้ช่างตัดไม้มืออาชีพครับ ต้องใช้เลื่อยใหญ่เลื่อยเล็กไม่น่าจะเอาไหวนะครับลงมาทับต้นทุเรียนนี่อีกทีหนึ่งแล้วก็ทับไปที่หลังคาบ้านแล้วดูครับตอนนี้ลมก็ยังแรงอยู่นะครับ ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะมีบ้านไหนที่จะโดนวัฏภัยอีกนี่ก็เป็นต้นเงาะนะครับอยู่โล่งๆนี่ก็โดนโค่นไปโดนลมโค่นนะครับแล้วก็ด้านในตอนนี้เป็นไม้ล้มขวางทางก็กำลังรอช่างไม้นะครับที่จะมาตัดออก แล้วก็เนี่ยที่บ้านล้มทับหลังคาบ้านเลยมะพร้าว นี่ครับต้นนี้ล้มขวางทางแล้วก็สายไฟขาดครับตอนนี้ก็ได้จิตอาสาครับ มาช่วยตัดกระแสไฟให้ก่อน เป็นบุคคลที่มีความสามารถด้านกระแสไฟครับ นี่ผมไม่อยากออกสื่อ นี่ก็เดี๋ยวตอนนี้ช่างตัดไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวจะให้มาตัดเพื่อเปิดทางให้กับสวนที่อยู่ด้านในครับ เพื่อที่จะสัญจรออกมาได้ นี่เพิ่งสดๆร้อนๆครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ต้นมะพร้าวล้มมา ดีไม่คนไม่ยืน จากอายุแรกว่าหัวหอมมาวางอยู่นั่นเห็นไหมน่ะ คนก็ยืนเนี่ยครับเตรียมทำกับข้าวหัวหอมยังวางอยู่ พอดีจังหวะออกไปข้างนอกครับไม่งั้นก็ เนี่ยสบายยืนกับดีกว่าข้าวพอดีแล้วปั้นวางที่อยู่นั่นน่ะเนี่ยตรงนั้นแหละพอดี นี่ครับ ผู้ประสบเหตุนี่โดนมันสักครู่นี้ครับดีนี่ยืนเมื่อกี้ยืนตรงไหนนะครับ นี่ป้าจะยืนตรงนี้ทำจริงแล้วมาค่อยคงจะออกนะคงจะออกไป แล้วพอดีล้มลงมาพอดีอันขยับออกมาดีกว่าครับเดี๋ยวมันล้มลงมาอีกเดี๋ยว
ไอ้รอบแรกไม่เป็นไรไอ้รอบหลังเนี่ยนะครับทั้งทลายเลยครับ ทั้งหลายเลย หล่นลงมา ในบ้านเลย ในบ้านด้วย หม้อข้าวแล้วก็จุกที่นู่น อืม มดกับข้าวดีเคียงด้วยนะครับ เนี่ยครับเมื่อช่วงที่ได้รับแจ้งว่าต้นไม้ล้มขวางทางแล้วขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองครับ ประมาณไม่เกิน5 นาที ไปแป๊บเดียว เป็นมะพร้าวทั้งต้นก็ตอนนี้ความเสียหาย เป็นกระเบื้องน่าจะเกือบ20 แผ่นนะครับ นี่เล็กมันงอนี่เล็กแต่ไข่ด่ามันงอบนน้อยเล็กทาน นี่ก็มาเหมือนกันครับสักครู่นี้เป็น เดียวกัน มะม่วง กินเดี๋ยวจะตันนี่ละพักอีลงก้อน เนี่ยครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็มามะพร้าวทับหลังคาบ้าน แล้วมาคืนนู่นหมดเลยแต่มันต้องสั่งเลยเอาตรงนี้เอาตรงนั้นที่บ้าน นี่ครับดูความแรงของลม แรกมดเนี่ยน้าได้ดีแต่ไม่ต้องไข่เป็นวันเลย อืม มดเลยกระเบื้องแตกแค่มาดีของหน้ามันคืน โหดูลมครับ เคยก็ไปนะเคยยังมีเยอะกว่าเราเนาะ ใช่ครับ ตรงนี้ครับเป็นต้นลิ้นจี่ครับ ต้นใหญ่ล้มมาโชคดีครับที่ไม่ได้ทับบ้านนะครับ แต่ว่าก็ลงมาขวางทางอยู่ แล้วก็มีตรงนู้นอีกครับ ตรงนู้นจะเป็นต้นกระท้อนต้นกระท้อนกระท้อนกับมะไฟครับ นี่ครับเหมือนสักพักใหญ่ๆเนี่ยครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงครับ ช่วงนี้ลมแรงมากครับตั้งแต่พายุวิภาเข้าครับก็วันนี้ที่สำรวจแล้วเนี่ยบ้านประมาณ 4-5 หลังคาเรือนนะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากต้นไม้ล้มทับบ้านครับ ด้านในมีไหมครับอืมอันนี้เป็นหลังที่เรามาสำรวจมาเช้าครับ แล้วเราก็จัดวัสดุนะครับที่ใช้ซ่อมแซมมามอบให้ ดีเนาะต้นกรีดกรีดสำหรับมอไซค์ โอ้ไม่ยอมโค่นทิ้งมันอ่ะ ตอนนี้ก็ทานนายกครับนำของมามอบให้กับผู้ที่ประสบภัยนะครับ ทั่วหมดเลยนะเนี่ยมันรู้กี่เจ้าแล้วเนี่ยโอ้เมื่อคืนก็ไปงานศพไปกันนี่ และสำหรับภารกิจสำรวจและให้ความช่วยเหลือผู้ประสบเหตุวาตภัยในวันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับและในวันพรุ่งนี้เรายังมีภารกิจที่จะต้องไปตัดต้นไม้ที่ล้มทับบ้านของผู้ที่ประสบเหตุอีกครับก็ฝากช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ